ล็อกแล้วจับกันโอ้ยน้ำไหลออก ลงมาเนินสั้นประมาณ45องศาได้ไหม เนินเมื่อกี้นะคะ เยี่ยมด้วยเอออีกหนึ่งเนินที่ลงแบบชันๆ แก่ออกเลยตอนนี้เราเดินทางมาถึงคลองที่ 18 นะคะ ที่เราเคยมาได้ไกลที่สุดก็คือตรงนี้แหละค่ะคลองที่ 18 ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาถึงคลองที่ 18 นะคะ ก็พี่ๆหยุดเล่นน้ำกันที่คลองนี้ค่ะ โอ้ยนวลนี่น่ากลัวโอ้โห เชี่ยมันลึกยิ่งกว่าเดิม เห็นคุณป๊าบขึ้นไปผมว่าอ๋อเอามาริโอขึ้นได้เราขึ้นได้ป๊าบอีแดงสะอื้นปั๊บเอาเหี้ยโอ้มันขึ้นได้ชิวพอเลี้ยวมาเหี้ยแม่งโคตรลึกเลยหินไม่ลอยโอ้โห ฝนมันลงไง มันลึก เอาฝนลงมาเป็นอย่างนั้นแหละนะ แช่น้ำนี่มดแช่น้ำเขาล่างก็ได้ไหม ไอ้เนินจะไม่เท่าไหร่ ให้ เย็นดี ไอ้เนินผีลอกจะไม่เท่าไหร่ นั่งไงอย่า มา ให้ เจอเนินลากไม้สิโอ้โหเยี่ยม ไม่ขอ เอง ไม่ขอป้อมขึ้นนิ่มมา ผมเดินขึ้นหรอกอะ เสร็จร้อยอ่ะ ไม่ใช่เจ็ดร้อยเปลี่ยนเป็นเจ็ดธรรมดาแล้ว คุยกันไม่ได้ เราโถ่แล้วมันจะเชื่อได้กันบ้างเนี่ย เอาไว้ไปหลอกไอ้เหี้ย กูก็ซัดใหญ่เลยนึกว่าอ๋อมันขึ้นได้ เป็นเดินขึ้นกักมาโอ้ เดินขึ้นมาหรอกอะ เห็นเดินปั๊บซัดยอดเนินหน่อยหนึ่งแป๊ะเอ้าขึ้นง่ายนี่ว่า ผมแย่มาอุ้ยแย่มากเลย เยี่ยมมาก เนี่ยของน่ากลัวแล้วผมว่า ลุกตัวอุ้ยหนูน้ำปลามาดีนะ
เวลาฝนตกข้างบนด้วยนะไหลมา ใช่มันไหลมา ไอ้นี่นานแล้วขมานะอย่าไปกระคอนะ ใช่พม่า ประมาณนี้ ก็ฝั่งนู้นมันก็ปลายเป็นแล้วอ่ะข้ามไปแล้วอ่ะสุดแล้วอ่ะ ออกอะไรทางนี้ออกกับปลอยเปรตปะ นั่นแหละสุดแล้วนะ ปลอยเปรตอยู่ข้าง ไม่ใช่ เห็น ไอเนี้ยไอที่ถัดจากด่านสิงขอนมาทางขวามือเขาเรียกอะไรล่ะ อันนี้มันต้นนาวสีแหละนะ อะไร ดั นะ นสิงกิ่งมันจะอยู่ข้างๆด่านสิงขอนก็เลยไปหน่อยดันสิงยอดโอ้ยฝนเริ่มมาอีกแล้ววะมาปุ๊บน้ำเลยสีดาวอีแดงมาไม่ทันม้วนปุ๊บปุ๊บ ขี่ในรอบเดียวเองนะ อุ้ยเดี๋ยวนี้ไอเดียนเดิมอะแม่งน่าครับ เพื่อนเป็นแบบนี้อ่ะมัน โอ้โหแม่งโคตรตนเลยอะ ข้อ นี่เดี๋ยววางทำแนบตรงล้างให้ดีนะ ข้อดีของคาริเบียนเนี่ยเครื่อง1,300อ่ะ เฮ้ยเอาแนบโหลดไหมรู้ใส่ได้ไหม เฮ้ยแนบตรงนี้เหรอ เนี่ยในนี่ข้อดีของเครื่องคาริเบียน1,300อ่ะชักยาว เวลามันมาเนี่ยสุดเสียงอ่ะมาแม่ง6-7,000 รอบเลยอ่ะมาสุดเสียงเลยละมารอบฟาดว้าแวดโอ้มตดออกท่อปั้งปั้ง แต่มดกับมดไง นี่ หมด ถ้าอยากให้ตดแบบไอ้ที่มันร้องอ่ะเดี๋ยวใส่ KT ใบนึง KT ใบ6,500ว้าปังปังปังว้าปัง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  ล่า ไม่ใช่ปังนะปัง เป็นแบบนั้นแหละปัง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 ระเบิด ลาก ลากเร็วไม่ได้ด้วยโหมาอย่างนี้เลยโอ้โหดูแล้วมันจะไม่สู้เลยมองสันหน้ามันอย่างเดียวเลย แต่จะให้ได้ออกเทนเยอะๆนะ พอเราสมมติว่าเราเติม B10 เต็มถังใช่ไหมสมมติว่าเต็มถังอยู่สมมติเราเต็มถังอยู่700คือว่าเติมมาแค่650แล้วก็ไปใส่95อีก50 บาท โอ้ยทั้งนั้นตู้น้ำมันพี่หนุ่มไม่ได้มันเครื่องบินนะ พัง ไม่พังผมผสมไปแล้ว ผมเอามาเล่นหลายรอบแล้วพัง วันข่าวพวกขี่ไป แต่มัน โอ้ย แต่แล้วไม่ได้ผสมไงโอ้ใส่ไม่เต็มแบ็คไปราชบุรีโอ้ยโอ้ย มาเป็นไอพ่นเลย ควบกันไปนี่พอจอดไฟแดงนี่ฟันมา โอ้โหมันดีเกินนะ มันออกเทนมันเยอะเกินนะ ร้อนโอ้โหฝาวาวด้วยซึกเลยโอ้โหยิ่งต้องผสมไงประกาศวันเป๊ะๆยากพวกผมยากอันจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆคือเรื่องจริงอ่ะอยู่ๆอ่ะปึ๊บไปหรอกไม่รู้เลย เขากระโจม แล้วไม่ใช่คลิปนี้ประจำก็ต้องคลิปไม่สังเกตไหมอยู่ แต่ ๆ พิษ ปั๊บ นักทุกทีเลย อยู่นึกอยู่อย่าไปปั๊บโอเคไปโหไปคือจะแบบจนทางบ้านไม่ได้ตั้งตัวบางทีอ่ะแล้วก็บอกทางบ้านไม่ทันบางทีอ่ะ อันนี้คือ คือ ฝาก คิด บอก แก้ ทาง ตัว บ้านใช่ไหม ฝากบอกทางบ้านใช่ไหม ฝากบอกทางบ้านนะ ทางบ้านต้องเข้าใจ ให้ทางบ้านเข้าใจ ไม่ทันว่าไม่ไปจ้ะ โอเคนะคะ ตอนนี้4:47 นาทีนะคะ เราเริ่มกลับแล้วค่ะ ก็จัดรูปขบวนนะคะ เหมือนเดิมช่างป้อมนำแล้วก็ตามด้วยพี่อู๊ดแล้วก็ตามด้วยพี่เขียวนะคะ
ยกวืดเลย น้ำเปิดของนี้ครับ คลองนี้น้ำน่าเล่นมาก น่าพายเรือมากคลองนี้ คิดแรกเลยเนี่ยมาทางเลยนะเจ้าของเก่งนะขับเนียนตาดีจังเลยตอนนี้นั่นรถมาโคตรแรงเลยเรามาไม่มาก็คือไม่มาก็คือไม่มาพอมาแล้ว นี่เกี่ยวตอนนี้ยังไม่ค่อยชินกับโบลูกใหม่ การขับก็ต้องเปลี่ยนจากเดิมเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ เอามาเทสก่อนไง ตอนนี้5:20นะคะ เราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ กลับมาได้ตรงคลองยาวแล้วค่ะอันนี้เรากำลังจะลงคลองยาวนะคะ เดี๋ยวพี่มดจะพาทุกคนไปสัมผัสกับคลองยาว ด้วยรถอีแดงสะอื้นนะคะ เราจะไปดูระดับน้ำนะคะของอีแดงสะอื้นนะคะว่าแค่ไหนนะคะไปค่ะทุกคนเรากำลังจะลงคลองยาวนะคะ ตอนนี้พี่มดอยู่ในรถอีแดงสะอื้นของพี่อู๊ด โอ้ยนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูระดับน้ำกันค่ะ ลงแล้ว โอ้ย
รยากาศดีมากเลยอ่ะตรงเนี้ยทุกคนโอ้โหมาแล้วค่ะพี่เบียนลงมาแล้วค่ะคลองเก้านะคะตรงนี้ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติสายน้ำลำธารภูเขาต้นไม้อย่างนี้นะคะ แนะนำให้มาช่วงนี้เลยนะคะ แต่ว่าเส้นทางก็คือรถต้องพร้อมระดับหนึ่งนะคะรถต้องเป็นออฟโรดนะคะ 4x4 นะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ขับยากนิดนึงนะคะก็ถ้าใครมาก็ขับด้วยความระมัดระวังนะคะช่วงนี้เพราะว่าเส้นทางฝนมันตกค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ถนนดินอย่างเงี้ยค่ะมันชุ่มน้ำมันลื่นวันนี้เราได้มาเทสพี่เบียนนะคะ หลังจากที่เข้าป่าใหญ่มานะคะก็พี่มดคิดว่าน่าจะต้องไปทำช่วงล่างเพิ่มเติมทำอะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าๆนะคะโชคหลังผมมันแตกนะที่ใส่อยู่อะมันไม่หนึบเลยนี่ผมอยากได้โชคที่แบบมีใครแนะนำได้ไหมโชคที่มันนุ่มเหรอนุ่มลงเร็วยืดเร็วยืดช้าดีนะนุ่มลงเร็วๆอะแบบซับดีๆอะแล้วแบบยืดแบบโอ้โหอยากได้แบบยืดยุบด้วยอะมันจะมีไหมมันต้องมีดิมันต้องมีผู้รู้เดี๋ยวต้องมีผู้รู้มาบอกว่าโชคอะไรดีแตกไปแล้วแตกเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้โชคหลังขับแต่แนบอย่างเดียวโอ้โหพอเหยียบปั๊บกระเด้าอย่างนี้เลยด้องเลยไม่อยู่เลยอะเพราะว่าไม่ว่าโชคอะไรก็ไม่น่าจะเอาตัวเองอยู่ไหมหรือไงมันต้องมีโชคที่ดีทนอึดนุ่มขับสบายที่เอาคาริเบียนอยู่อ่ะคาริเบียนเนี่ยมันก็เหมือนม้าพายศเดี๋ยวกลับไปนะคะเราต้องเปลี่ยนโชคแล้วก็เทานี่น่าจะต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเท้าหน้าเลยอาจจะต้องดูเรื่องเทาแล้วก็อะไรอีกอ่ะแค่นั้นเลยฟรีล็อกว่าอาจจะไม่ฟรีล็อกอาจจะใส่ฮับล็อกออโต้ล็อกก็เดี๋ยวต้อง
สอีกสักที ตอนนี้นะคะเราออกมาถึงจนคลองนี้แล้วค่ะคลอง4นะคะพี่ๆที่กางเต็นท์แคมปิ้งก็ยังอยู่นะคะคลองนี้นี่ย่อกางเต็นท์ที่นี่เลยบนรถเลยสวัสดีค่ะกลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะจุดกลางเต็นท์นะคะหุบกระหังแคมปิ้งนะคะตรงนี้ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะออกมาจากหุบกระหังตอนนี้เรามาอยู่คลอง3แล้วค่ะแล้วก็มาเจอเพื่อนร่วมทางอีกแล้วค่ะขากลับในระหว่างขากลับของเราก็มาเจอเพื่อนๆในขาเข้าของเขานะคะนี่มาแคมปิ้งกันแน่นอนค่ะหมดแล้วค่ะไปคลองไหนกันคะอ๋อค่ะขอบคุณครับ ค่ะบรรยากาศกำลังดีนะคะ มาแคมปิ้งกันนะ น่าจะมาแคมปิ้งคลอง4ไปแล้ว3 คัน กลุ่มโอสตู เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะพี่เขียวนะ ครับ เราเจอเพื่อนร่วมทางมีโอกาสทักทายแล้วก็ทักทายกันนะคะ มิตรภาพเกิดขึ้นได้ทุกเส้นทางนะคะทุกคน ถ้าเราเที่ยวกันแบบนี้แล้ว มันจะทำให้เรามีความสุขอะนะ โอ้ย อร่อย อร่อย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคลอง1แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็ฝนไม่ตก แต่มันครึ้มนี่ก็เลยทำให้ไม่ร้อนมาก แล้วก็ลมดีมากนะคะวันนี้หุบกระหังวันนี้คือสดชื่นมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์พักแรมกันค่อนข้างมากเลยนะคะออกมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่นี่แล้วค่ะทางออกนะคะ ทางออกของหุบกระหังจอดเซ็ตรถนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อค่ะ พี่เกี่ยวกับพี่อู๊ดวางแผนว่าเดี๋ยวจะไปหาพี่ต่อนะคะทักทายพี่ต่อหน่อยแล้วส่วนน้องปอมก็ขอกลับเลย เพ
ราะว่าวันนี้ช่างป้อมก็มีเพื่อนมาด้วยนะคะ ทุกคนอยากให้เห็นบรรยากาศตอนนี้จริงๆเลยโอ้โหถ้าคนได้มาเที่ยวในวันนี้นะภูกระหังวันนี้นะทุกคนจะต้องหลงรักมัน คือมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยอะทุกคนจะต้องหลงรักภูกระหังแน่นอนเลยค่ะวันนี้อากาศดีมาก น้ำกำลังน่าเล่นท้องฟ้าสวยมาก ต้นไม้เขียวขจี